ำนะคะตกน้ำนี่ไม่เท่าไหร่นะคะแต่เย็นว่าอย่างนั้นเลยแล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูความแข็งแรงของร่างกายแมวน้ำกันบ้างดีกว่าค่ะออกกำลังกายทุกวันนะคะออกแสดงทุกวันแบบนี้ร่างกายแข็งแรงมากแข็งแรงขนาดไหนคะดูปีใหม่เป็นตัวอย่างค่ะน้องปีใหม่โชว์ความแข็งแรงนิดนึงเลยเหรอแข็งแรงค่ะน้ำหนักตัวนะคะประมาณ20 กว่ากิโลกรัมนี่นะคะโอ้ระวังหัวทิ่มเป็นการยืนได้ด้วยครีมวิบูนานะคะแต่ช่วงนี้อาจจะเจ็บสูดไปบ้างยังหาจุดสุดตัวไม่ถูกนะคะสำหรับน้องปีใหม่นี้บางวันยกขาขึ้นมาหัวทิ่มลงมานี่เลยนะคะน้องแดนนะคะไหวเปล่าไหวชัวร์โอเคน้องแดนแข็งแรงแต่น้องแดนเป็นแมวน้ำที่ขี้เล่นมากๆยกขาได้ผีหลอกได้ด้วยผีหลอกโอ้ทางนี้ไม่เห็นผีหล